สวัสดีครับสวัสดีและกาทักทายพี่น้องFCทุกท่านครับอ่าทั้งผู้เขามาชมใหม่และกาผู้ติดตามครับมื้อนี้มาสูบปลาครับสูบปลาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับปลาอู้เบิ่งครับน้ำที่รถแล้วปลาก็ปลาคอเอาลุยเลยครับที่นี่ลงเลยมาพี่น้องมาขี้ต้มกระส่งเลิกๆจักหน่อยครับปูกะเอากับปูกะเอาโอ้เย็นโอ้เย็นให้ล่ะเร็วแท้โอ้ไปแล้วเย็นครับพี่น้องบอยู่ครับเมื่อกี้จับบ่อยู่เอาขึ้นไปก่อนน่าจะมีหลายอยู่ครับเย็นเพราะว่ามันเป็นติดงูมันครับไปถึงไหนนี่ล่ะเย็นนี่เอาไปก่อนเอาปลาก่อนพี่น้องอุ้ยพี่เย็นโอ้เย็นโอ้เย็นหลายแฮงไม่รู้เย็นหลายจับมาโยเมื่อกี้โอ้เย็นหลายครับมาอันนี้ก่อนพี่น้องปลาเริ่มสิว่าหาได้เด้บานนี่หาเย็นแล้วเริ่มแล้วปลาก็เริ่มจะบ่หาแล้วไปละเมื่อกี้ผมจับแล้วจับบ่อยู่ไหมจับแล้วซิดขึ้นแล้วมันหลุดมันมึนน่ะคอน้อย
เฮ้ยใช่ล่ะเฮ้ยเหรอปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งนี่เด้อพี่น้องเด้อปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งโอ้นี่ละไม้เด็ดนั่นพี่น้องมันเบิ่งเบิ่งอย่างนี้อย่างไรโอ้หูเย็นไหมปวดแท้หูเย็นไหมลุงเออโอ้เห็นละป่าน้ำบ่เบิดเนาะโอ้นี่ไปแล้วไปแล้วโอ้ให้ล่ะบ่เบิดดีๆนะลุงป่ายังวะนี่วะเป็นป่าปะบ่แมนเว้ยเห็นเอาเลยลุงเอาคือกันนะผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วออกจังได้เยอะเนี่ยไม่ให้ออกดิไหนล่ะโอ้ยเว้ยโอ้ยก็เลยนาเคยเลยหลังแท้ล่ะตัวนี้น้อยหนึ่งใช่ล่ะเสียละบานนี่
ลาเข็งนี่ฝังตัวเลิกเนาะค่อยโอ้เย็นหูนี่แม่มาตัวซ้ำแขนบ่เหรอลุงเย็นหูนี่แม่โอ้เบิ่งอย่าโตทำแขนได้แล้วนี่โอ้โทไปล้างผุนเดี๋ยวเอียนเอาไปก่อนมันคือปลาขึ้นเทิงแน่วะตัวนี้มีบ่ลุงให้จูบกระไรเว้ยอันนี้บ่เห็นเลยไหมเอาเข้าไปเป็นละบ่ฮะมึงเนี่ยhay là men tại mình thẻ bạc hiện này khâu ta con thế khi tôm này khâu ta con trời đi bạc hiện này nè đây là bạc kho nóiไปก่อน
อ้บอกหอยไหมต้องสูบอีกรอบนึงพอดีนี่โอ้เอาน้ำแห้งละเพิ่นต้องลงละอยู่บ่ได้ดอกโอ้หมดแล้วพวกขึ้นมาเนี่ยมันหลายอยู่บ่แลนขึ้นมาเมื่อกี้ลงบ่ค่อยเห็นว่ะไปใช้เบิดว่ะโอ้โอ้เอ้ยเว้ยเอาลงไป
แล้วบ่เจ้าเจ้าหนองเจ้าทินมีแต่เตโตใหญ่ๆแท้ใช่ล่ะปลายังมาถดีดน้ำอยู่นี่ใช่ล่ะฮะเราคือบ่มีโตทางปาล์มโอ้ต้องถูกอีกรอบนึงให้น้ำลดลงกว่านี้หาพ่ออันนั้นเท่าก่อนครับที่นี่ครับถูกอีกรอบนึง